ครับมือนี้ครับบรรยากาศฝนตกครับผมมือนี้บรรยากาศบ้านโอ้โตแค่ครับผมมือนี้โดยยายเป็นกระโถนครับผมฝนตกหนักครับผมมือนี้ไม่ได้กรีดยางกันหลายมือแล้วครับพี่น้องมือนี้เพื่อนก็ได้กรีดเมื่อกี้แถวฝนตกอีกครับผมมือนี้ฝนตกแห้งครับผมเบื้องน้ำครับผมนี่ครับมือแรกนี่จับอึ่งครับผมเดี๋ยวมือแรกมีจับอึ่งครับจับอึ่งอย่าออกล่าครับผมมือนี้จับอึ่งครับผมหมึกแดงหน่อยครับผมครับหมึกแดงครับผมนะครับหมึกอึ่งครับผมแบบประทันครับผมสองตัวเดียวตากล้องก็ได้ครับผมตากล้องจับที่หมึกแดงครับผมหลุดมือหลุดมือนะน้องนี่เห็นไหมลอยอยู่นั่นอ่ะโอ้ยนู่นจมน้ำไปแล้วนี่อีกตัวหนึ่งอ่ะนั่นน่ะไม่ใช่ระบาดนี่โอ้นี่อันนี้อะไรอันนี้ก็อึ่งเหรอนั่นอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องขนาดโอ้ยนี่แหละหมึกแดงน้อยครับผมนี่หันมาทางนี้นั่นตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งพ่อ
เด้อพี่น้องมาหาจับอึ่งจับเขียดจับกบพ่อยังเอาอันนั้นละนั่นได้ยินเสียงกบระบาดนี่ผลงานคือนี่ครับผมไปเที่ยวลงเลยช่วงปุ๊บ3-4ตัวนี่ตัวนึงได้อึ่งพ่อด้วยเอาอะไรตัวอยู่ดิแดงเท่าไหร่เอามาเทที่ได้ไหมไม่ทั้งก็มีแดงไหนใส่บีใส่เดี๋ยวเราเรื่อย